overall 7 นะคะ speaking 7 แล้วก็ writing 6.5 listening 7 แล้วก็ reading 7.5 ก็คือติวแบบว้าติวแบบอย่าแบบนอนอะไรเงี้ยไม่รอดเตรียมตัวไปสุดๆไม่มีใครเตรียมตัวดีเท่านี้ไม่คือแบบฉันการันตีมากๆว่าฉันเตรียมตัวดีมาก เราก็แบบ pardon me sorry อะไรก็คือแบบประมาณ 3-4 รอบได้เป็นเพลงคำถามแบบเกินแบบนี้เลยแบ็คกราวด์มาว่าอะไรสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเจนก็จะมาพูดเรื่อง IELTS นะคะทุกคนหลังจากที่เราโพสต์คะแนน IELTS ลงไปในสตอรี่ใน IG ทุกคนคือ DM เราเด้งแบบรัวมากแล้วก็มีคนถามมาเยอะมากเลยทุกคนวันนี้เราก็เลยจะมาทำ Q&A ของ IELTS นะทุกคนนั่นแหละแล้วก็ได้แบบตั้งโพสต์ใน IG ไว้แล้วว่าแบบจะให้คนถามคำถามเกี่ยวกับ IELTS อะไรอย่างนี้นั่นแหละก็คือเราสอบได้7ทุกคนบอกเลยว่าแบบได้7ภูมิใจมากโอ้ my god แบบเกิดมาไม่เคยภูมิใจขนาดนี้มาก่อนเราก็มีเวลาเตรียมตัวแค่2 อาทิตย์นะทุกคนก่อนที่เราจะไปสอบก็คือแบบเวลาสั้นมากๆเลยก็เดี๋ยวเราก็จะเล่าถึง background info ไปนะทุกคนคือตอนแรกเราว่าจะไปสอบที่แคนาดาเพราะว่าเราต้องยื่นมหาลัยปีนี้ใช่ไหมเพราะว่าแบบยื่นกันยานี้แล้วเสร็จปั๊บเราก็คุยกับแบบครูที่ปรึกษาของเราเขาบอกว่าให้สอบไปเลยกลับไปไม่น่าทันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวติดโควิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้หนีมีปัญหาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยต้องรีบสอบไปจากที่นี่เลยนั่นแหละเราก็เลยต้องแบบสอบตอนนั้นแล้วก็สอบเลยแบบ2 อาทิตย์ต่อมาอะไรอย่างนี้รีบมากโอเคนั่นแหละแล้วเสร็จปั๊บก็คือที่ได้7ไหมนะคะคือขาดใครไม่ได้นะคะต้องยกคุณความดีงามยกย่องเกียรติยศหรือว่าต้องมอบเหรียญทองอะไรอย่างนี้ให้นะคะก็คือติวเตอร์ข้างๆของเรานะคะทุกคนคนที่คงจะรู้ใช่ไหมว่าคนข้างคุณคนนี้คือใครใช่ไหมทุกคนก็คือจินี่นั่นเองนะคะทุกคนเป็นพี่สาวของเราค่ะโอเคแนะนำตัวแบบเล่า background info ของตัวเองหน่อยค่ะก็สวัสดีค่ะทุกคนชื่อจินนี่นะคะเป็นพี่สาวของเจนค่ะก็เกรดเรียน2 ปีนะคะแล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์คณะอักษรศาสตร์อินเตอร์ค่ะแล้วก็เคยไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกามาปีนึงแล้วก็พอหลังจากกลับมาจากอเมริกาเราก็สอบ GED ก็คือสอบเทียบแล้วก็พาสไปมหาลัยเลยค่ะก็คือเราจะเรียนเร็วกว่าเพื่อนปีนึงนั่นแหละแล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นเราก็สอบ IELTS 2 ปีที่แล้วหลังจากแบบที่กลับมาจากแลกเปลี่ยนก็แบบสอบเลยตอนนั้นก็จำได้ว่าติวเองเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าใช้เวลาแบบประมาณ2 อาทิตย์เหมือนเจน Genius ใช้แบบ2 อาทิตย์เหมือนกันแล้วก็ตอนนั้นติวเราก็ได้ 7.5 ทุกคนคิดดูใช่คนธรรมดาหรือเปล่าเนี่ยเรายังได้7เลยโอ้ my god แค่7ก็เยอะแล้วจริงๆแค่7เราก็ภูมิใจในตัวน้องนะน้ำตาจะไหลคือเราจะเล่าเลยทุกคนว่าแบบพื้นฐานคือเราคือถึงไปเรียนแคนาดาใช่ไหมคือเราว่านะแกมมาเราหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ดีแบบperfect หรือแบบขนาดนั้นนะทุกคนเวลาเราเขียนก็ยังต้องมีแบบ grammar mistake อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ที่เราไปก็อาจจะได้เน้นพวกแบบการพูดหรือการเอาตัวรอดในชีวิตประจำวันอะไรอย่างงี้มากกว่าทุกคนก็นี่ค่ะเราก็ต้องมีติวเตอร์คนนี้นะคะโอเคมาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะทุกคนก็คือคำถามแรกถามว่าทำ speaking ยังไงให้เก่งนะคะทุกคนก็คือเราว่านะที่เราจะแนะนำก็คือต้องไปดูแบบ sample question ในเน็ตก็คืออาจจะพิมพ์ในเน็ตว่าแบบคำถามแบบ speaking ของ IELTS อะไรประมาณนี้ทุกคนก็ไปลองฝึกกันดูอะไรเงี้ยคือมันก็จะแบ่งเป็น3 พาร์ทนะทุกคนก็คือพาร์ทแรกก็จะเป็นเหมือนแบบคำถาม in general ที่ถามเกี่ยวกับตัวเราว่าแบบคุณแบบทำงานหรือเรียนอยู่อะไรประมาณนี้ถ้าเรียนเขาก็ถามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย hobby คืออะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบคือตอนนั้นที่เราโดนคำถามมันก็ถามว่าแบบตอนดึกๆชอบทำอะไรอะไรเงี้ยแบบเป็นคนนอนเร็วหรือนอนดึกอะไรเงี้ยเราตอบนอนดึกเขาก็ถามไปเรื่อยคือทุกคนคือแบบก็ต้องตอบตามตรงบาไปแล้วก็พาร์ทที่2ใช่ไหมทุกคนก็จะเป็นเหมือนแบบให้ speak แบบ2 minutes 2 นาทีนั่นเองก็คือเหมือนแบบว่าเขาก็จะให้คำถามเรามาเป็นหัวข้อแล้วก็จะแบบให้กระดาษมาให้เต็มตัว1 นาทีอะไรอย่างนี้ก็แบบเขียนแล้วเสร็จแล้วก็พูด2 นาทีคือพาร์ทเนี้ยต้องพูดให้เต็ม2 นาทีทุกคนเพื่อที่จะได้แบบคะแนนสูงอะไรเงี้ยพอถึง2 นาทีปั๊บคือเขาจะมาหยุดเราพอดีเขาจะพูดแทรกขึ้นมาว่าแบบนี่ก็ไปต่ออะไรอย่างนี้เข้าใจปะพาร์ท 3ใช่ไหมก็จะเป็นคำถามที่แบบเกี่ยวกับพาร์ท 2ที่เราเพิ่งพูดไปเขาก็จะถามเพิ่มนึงเจาะลึกอะไรอย่างนี้ก็นั่นแหละตำนานอารมณ์แบบพาร์ท 3มันจะจริงๆไม่คล้ายๆพาร์ทแรกแหละแต่มันจะมีสาระกว่าพาร์ทแรกก็อาจจะต้องตอบคำถามที่แบบนางงามนิดนึงอะไรเงี้ยก็ต้องแบบมีความคิดนิดนึงอะไรต้องคิดเยอะกว่าพาร์ทแรกจะแบบ in general แบบง่ายๆมากกว่าแต่ว่าแบบพาร์ทแรกกับพาร์ท 3แนะนำให้ตอบประมาณแบบ 3-4 ประโยคพอๆกัน
ประมาณไหนเงี้ยแล้วก็แบบเวลาตอบก็คือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้วัดที่ว่าแบบคำตอบเราแบบดีหรือเปล่าอ่ะเก็ตไหมเหมือนประมาณว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องตอบแบบคนดีขนาดนั้นไม่ต้องเฟกว่าเราเป็นคนดีขนาดนั้นก็ได้อะคือเหมือนเขาแค่ดูว่าแบบเราแบบสามารถตอบโต้กลับได้หรือเปล่าเราแบบพูดได้เยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะตอนนั้นที่เราตอบไปเราก็ตอบไปแบบตรงๆเลยอะไรเงี้ยเขาถามมาว่าแบบเช่นคือเหมือนเขาถามเกี่ยวกับพวก leadership พาร์ท2เราได้ leadership อะไรอย่างนี้แล้วก็พาร์ท3ใช่ไหมเขาก็เลยถามว่าแบบเนี่ยคุณคิดแบบตำแหน่งสูงกว่าเนี่ยควรจะได้แบบเงินเท่ากับคนที่ตำแหน่งต่ำกว่าหรือเปล่าคือเราก็ตอบความเป็นจริงเลยคือเราไม่ต้องแบบฉันว่านะต้องแบบ ได้เงินเท่ากัน อะไรเงี้ยคือเราก็แบบเพราะอย่างงั้นถ้าแถบไปงั้นอาจจะตอบยากใช่ไหมก็อาจจะต้องตอบไปตามความเป็นจริงไงคือไม่ต้องแบบดูเป็นคนดีเพราะเขาไม่ได้แบบเหมือนเราไม่ได้ไปประกวดนางงามทุกคนคือก็บอกว่าเราก็บอกไว้ว่าต้องไม่ได้เท่ากันสิอะไรเขาก็ถามว่าทำไมอะไรเงี้ยคือเขาจะชอบถามแบบทำไมอะไร แค่แบบเหมือนเราอธิบายเพิ่มได้แล้วก็แบบโชว์ว่าแบบสกิลภาษาอังกฤษเราดีอะไรเงี้ยใกล้ก็พอแล้วพูดให้รู้เรื่องก็เป็นพอแล้วอะไรเงี้ยทุกคนโอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะทุกคนก็ถามว่าบอก tips of reading นะคะทุกคนก็คือเราก็จะบอกนะทุกคนว่า reading อ่ะคือก็ต้องแบบฝึกกันเยอะๆอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะคือตอนนั้นอะเราไม่ได้ฝึกแบบเยอะขนาดนั้นนะคือเขาว่าเขาไม่ได้ฝึกเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวจะฝึกเยอะไหม ไม่คือถ้าเทียบกับคนปกติอะคือเราอะฝึกแบบประมาณ ก็เยอะ 5 รอบ 4-5 รอบเองปะ หรอ เราไม่ได้ฝึกเยอะขนาดนั้นอะเพราะเหมือนแบบเราว่านะคือเราไม่ได้แบบกังวลเรื่อง reading ขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนอยู่ที่นู่นใช่ไหมคือมันต้องอ่านเยอะอะไรเงี้ยเก็ตปะคือเราก็อ่านเป็นประจำอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องแบบอะไรมากขนาดนั้นเราเป็นคนชอบอ่านอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะเหมือนแบบ เราว่า ไม่เชิงแบบ เป็นคนชอบอ่าน นิยยอะไรเงี้ยเก็ตป้าแต่ว่าคือเรา ทำได้ดีอยู่แล้ว แล้วเลยเราต้องอ่านหลายอย่างต้องอ่านไซแอนต้องอ่านนู่นนี่นั่นเข้าใจไหมคือ แบบ วิ ชิน ชา กับ ที่โรง การ เรียน อ่านอยู่แล้ว มันต้องอ่านแบบเยอะๆเข้าใจป้าอ่านแบบบ้าบอเก็ตป้าก็เลยแบบรู้สึกว่าสกิลรีดิ้งเราก็โอเคแล้วอะไรอย่างนี้ก็ฝึกนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ต้องมีแบบทริคอะไรอย่างนี้บ้างถ้าไปแบบทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำไม่ดีมากอะไรเงี้ยขอทิปเลยค่ะต้องแบบทำยังไงบ้างถึงจะทำดีก็คือแบบเริ่มจากคำถามก่อนละกันคำถามมันจะมีแบบหลายประเภทใช่ไหมใน reading อันแรกที่เจอแน่ๆคือ fill in the blank คือ fill in the blank เนี่ยก็แบบแนะนำว่าเขาเรียกว่าอะไรให้อ่านไปทำไปป่ะไม่คือต้องอ่านโจทย์ก่อนอ่านโจทย์ก่อนแล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าแบบ fill in the blank อ่ะคือคำถามมันจะแบบเรียงตามเนื้อเรื่องอ่ะคือเราก็ต้องแบบพยายามหาแบบคีย์เวิร์ดของข้อแรกให้เจอเขาแบบเหมือนแบบอ่านคำถามก็ไฮไลท์คีย์เวิร์ดเลยอันที่สำคัญพวกปีชื่อคนอะไรอย่างนี้ต้องดูว่าสมมติถ้าอ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วแบบเกิดแบบอ่านข้อแรกอยู่หาคำตอบข้อแรกแต่ไปมาเจอข้อสอบแล้วแสดงว่าเราเลยไปแล้วก็ต้องย้อนกลับไปอ่านใหม่ใช่เพราะฟิลเดอร์แบงค์มันจะเรียงตามลำดับอะไรเงี้ยพอเราเจอคำถามพอเราเจอคำตอบข้อแรกปุ๊บใช่ไหมข้อสอบมันก็จะแบบเรียงลงมาในแพสเซจอะลงมาเรื่อยๆก็คือต้องหาคีย์เวิร์ดแล้วแบบส่วนใหญ่อะแบบข้อสอบ reading มันจะอารมณ์ประมาณว่าเหมือนคำถามกับตัว passage อะมันจะไม่ตรงกันมันจะเป็นการ paraphrase อะเหมือนมันจะใช้แบบ synonym เยอะอะไรเงี้ยแต่คือต้องอ่านดีๆก็คือความหมายมันเหมือนกันนั่นแหละแต่มันแค่ใช้คนละคำก็ต้องแบบมีเรียกว่าอะไร reading comprehension เก่งๆอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแล้วแบบที่2ก็ multiple choice ก็ง่ายอันเนี้ยก็อันนี้ ไฮไลท์โจทย์อันนี้ก็เหมือนเรียงตามแบบเรียงลำดับลงมาแต่เราว่านะที่เราคิดว่ายากที่สุดสำหรับเรานะเป็น match heading นะทุกคนคือเหมือนแบบเป็น heading มาให้เป็นหัวข้อของแต่ละพารากราฟมาให้เสร็จแล้วก็ต้องให้จับคู่กับพารากราฟอันนั้นอะคือว่ายากเพราะเหมือนแบบอ่านมันต้องแบบใช่มันต้องอ่านแล้วแบบจับใจความเพราะว่าถ้าแบบแล้วเราคิดว่าอันที่ง่ายที่สุดอะคือ fill in the blank กับ multiple choice เพราะว่ามันแค่แบบว่า multiple choice ก็ยากจริงเหรอชอบแบบ true false not given อันนั้นก็ง่ายเอาทีละอย่างนี้คือ fill in the blank เหมือนมันแค่แบบหาแต่ว่าแบบพวก heading อ่ะมันเราก็ต้องแบบอ่านแล้วจับใจความว่าแบบหัวข้อเนี้ยมันแบบเป็นหัวข้อของพารากราฟไหนอะไรเงี้ยมันก็ไม่แน่ใจใช่ไหมทุกคนบางทีอ่านไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็แบบที่คล้ายๆ heading ก็จะมีแบบที่มีประโยคมาให้แล้วก็ถามว่าประโยคนี้อยู่ในพารากราฟไหน statement อะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าแบบมาจากไหนอะไรมาจากพารากราฟไหนอันเนี้ยตายheading กับ statement อ่ะจะคล้ายๆกันก็คือต้องอ่านกับจับใจความแล้วก็จะมีแบบมีแบบ true false not given ที่เจนพูดเมื่อกี้ก็คือมองว่าแบบจะมีเป็น statement มาให้เหมือนกันแล้วก็ถามว่าใช่หรือไม่ใช่หรือไม่มีใน text อะไรอย่างงี้ก็ต้องดูดีแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเรียงกันหมดเลยทุกคนก็ไม่ต้องเป็นกังวลหรือแบบปวดเฮดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันแบบเรียงกันหมดเลยก็ทำไปเรื่อยๆอันที่ไม่เรียงอ่ะก็คือพวก heading กับพวกแบบ statement นี้อยู่พารากราฟไหนอ่ะเพราะว่ามันต้องแบบวิเคราะห์นิดนึงใช่ไหมทุกคนใครขอจะแบบกดหนึ่งตบหนึ่งใช่มูฟออนมีที่คำถามต่อไปของเรานะคะทุกคนก็คือคำต่อไปถามว่า
เตรียมตัวยังไงบ้างนะคะทุกคนก็คือตอนแรกเราย้อนไปก่อนว่าหลังจากที่ครูที่ปรึกษาบอกใช่ไหมว่าต้องสอบก่อนที่จะไปแคนาดาคือเราจะกลับวันที่15 สิงหาใช่ไหมทุกคนก็คือต้องสอบก่อนก็มีเวลาไม่มาใช่ไหมเราก็แบบหาคอร์สตอนแรกจะหาติวตามสถาบันอะไรอย่างงี้แล้วไปมาก็แบบเอาไงดีวะอะไรอย่างงี้ มันก็แพงอยู่นะอะไรอย่างงี้ไปมาแล้วก็นึกขึ้นได้จุดประกายความคิดพระเจ้าดลใจว่า พระเจ้าดลใจว่าแบบเรามีติวเตอร์นี่หว่า ติวเตอร์เรานั่งอยู่ข้างๆแถมฟรีนะคะแล้วติวเตอร์สอบได้ถึง 7.5 แล้วทุกคนขออวยหน่อยสุดยอดเราก็แบบให้ติวเตอร์มาสอนให้นะคะแล้วแบบติวเตอร์ผู้นี้ก็คือแบบเรียกตัวมาเมื่อไหร่ก็ตามนั้นนะคะ ก็คือติวแบบว้าติวแบบว้าติวแบบว้าติวแบบ24 ชั่วโมงดึกแค่ไหนก็ติวได้เช้าแค่ไหนติวถึงแบบตี 3เป็นไงทุกคนคือเรายังนั่งอ่าน passage reading อยู่เลยอะแถมเป็นแบบติวเตอร์ที่แบบไปส่งแบบลูกศิษย์ถึงสถานที่สอบทุกคนคือคิดดูว่าแบบตอนนั้นนะคือต้องสอบ writing พวก part พวกเขียนตอนเช้าใช่ไหมแล้ว speaking ตอนบ่ายตอนพักเที่ยงใช่ไหมก็นั่งตักข้าวเซเว่นกินไปเสร็จแล้วก็แบบนางก็แบบถามคำถามสัมภาษณ์แบบอย่างนี้ตอนนั้นเราแบบวอร์มลิ้นไงกลัวเจนแบบวอร์มลิ้นก็คือแนะนำว่าให้ทุกคนทำแบบฝึกหัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเยอะๆเลยเพราะถ้าแบบคือไม่ทำแบบฝึกหัดก็ทำไม่ได้อยู่ดีอะคือแบบเจอมาเยอะแล้วไม่ทำแบบฝึกหัดก็ไม่รอดอะเก็ตปะต้องฝึกเขียนฝึกทุกอย่างฝึกทุกสกิลเลยทุกคนแบบเรื่อยๆลานั่นแหละต้องแบบพยายามนิดนึงต้องบังคับตัวเองเก็ตปะอย่าแบบนอนอะไรเงี้ยไม่รอดไม่แล้วก็แบบพยายามแบบหาพวกคลิปแบบเทคนิคดูใน YouTube อะมีเต็มเลยแบบเซิร์ชว่าแบบ IELTS แบบ writing task 1อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบทิปแบบคลิปสอนมาอะไรเงี้ยแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะมากลองหาดูโอเคคำถามต่อไปนะคะทุกคนถามว่าคนที่เพิ่งเริ่มเรียนต้องทำยังไงบ้างก็คือเราว่าอย่างแรกก็ทำใจนะคะว่าแบบมันไม่สนุกหรอกแล้วมันก็แบบมันยากอะแล้วมันไม่ใช่แบบข้อสอบแบบ kindergarten เข้าใจไหมทุกคนคือมันก็จะแบบยากขึ้นมาแล้วก็ challenging หน่อยใช่ขนาดเจนแบบที่ได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วว่ามันแบบเครียดมากตอนนั้นนะใช่มันก็ยากอะก็อย่างที่เราบอกว่าต้องฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆเน้นทำไปฝึกหัดทำเยอะๆเลยแล้วก็ติวเองหรือว่าไงคือจริงๆอ่ะถ้าเป็นพวกบังคับตัวเองได้ก็ติวเองก็ได้นะจริงๆเพราะแบบก็หาตามเน็ตอะไรเงี้ยซื้อหนังสือมาแล้วว่ามันก็พอแล้วอ่ะแต่ว่าแบบสำหรับคนที่บังคับตัวเองไม่ได้อย่างเช่นเจนเป็นต้นนะคะคือเจนบังคับตัวเองไม่ได้เลยอะไรเงี้ยสมาธิสั้นบางครั้งขี้เกียจอะไรเงี้ยแบบทำไปแล้วแบบล็อกแรกตลอดแบบเป็นอะไรไม่เข้าใจถ้าเป็นพวกขี้เกียจแล้วก็แบบรู้ตัวว่าแบบควบคุมตัวเองไม่ได้อะก็แนะนำว่าให้ไปหาติวเตอร์ซะเป็นบ้ามันเป็นบ้าเลยใช่นั่นแหละไปหาติวเตอร์เขาเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีเหมือนติวเตอร์เขาจะแบบคอยให้เน้นย้ำเน้นย้ำแบบบังคับเราแบบนี่นะอะไรอย่างเงี้ยฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบังคับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานไปคนคำถามต่อไปนะคะก็ถามว่าอะไรก็ถามว่าข้อสอบยากหรือเปล่าถามเจนเลยค่ะใช่ไหมคือเราว่านะข้อสอบเอาจริงๆอ่ะคือเราว่านะอย่ามันไส้เรานะคือเราว่านะคือมันง่ายเว้ยทุกคนสำหรับเราเพราะเหมือนแบบคือที่มันง่ายเพราะเราเตรียมตัวไปเยอะมากคือคนติวแบบมากแบบไม่มีใครเข้าใจมันคืออ่านไปเยอะมากทุกคนคือเตรียมตัวไปสุดๆไม่มีใครเตรียมตัวดีเท่านี้ไม่คือแบบฉันการันตีมากๆว่าฉันเตรียมตัวดีมากมันใจตัวเองมากคือตอนแรกคิดว่าแบบ listening อย่างเงี้ยโอ้โหตอนแรกฝึกในเน็ตคะแนนต่ำต้อยมากจีนี่คือปลงไปแล้วว่าแบบไปทำพาร์ทอื่นเธอเจนอะไรนี้ใช่ไหมแล้วแบบคือตอนแรก listening เรามั่นใจมากใช่ไหมเพราะแบบใช้ตลอดเวลาฟังตลอดเวลาต้องรู้เรื่องดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่แค่นั้นทุกคนคือมันเหมือนแบบเรียกว่าอะไร listening มันต้องแบบหาคำตอบไปด้วยจริงไหมฟังอ่ะเราฟังเอาทุกคำเลยนะทุกคนแบบเปี้ยงๆเลยแต่คือไม่รู้จะตอบว่าอะไรเก็ตปะมีใครมีปัญหาอย่างนี้บ้างสำหรับเราแล้วก็ listening ยากสุดเพราะว่าแบบพาร์ทอื่นอ่ะเรายังมีเวลาค่อยๆทำของเราแต่ listening คือเขาพูดครั้งเดียวแล้วไปใช่ถ้าพลาดก็คือพลาดเลยเพราะตอนนั้นอ่ะที่เราสอบเราจำได้ว่าแบบมันมีพาร์ทหนึ่งอ่ะเราอ่ะฟังแบบไม่รู้เรื่องไว้ฟังอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วเราก็แบบเหมือนแบบตอบไม่ได้มันก็แบบหายทั้งพาร์ทเลยเพราะมันแบบรอบเดียวไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเดาว่างพาร์ทเลยพาร์ทนั้นใช่แล้วคือเหมือนแบบตอนนั้นอะที่เราสอบใช่ไหมทุกคนคือมันเดาไม่ได้ด้วยทุกคนเพราะเหมือนแบบเขาจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องแบบเรียกว่าอะไรอะ typical thingy ที่แบบค
คนประจำวันเขาพูดกันอะ เรื่องแบบในชีวิตประจำวันคือเขาไม่พูดอะไรอย่างนั้นอะเขาจะพูดแบบตอนนั้นเราฟังเป็นแบบเรื่องสร้อยหินโบราณแล้ววิธีทำอะพันนั้นเราดาวของพาร์ทเลย เขาแบบมันเป็นแมทชิ่งแล้วเหมือนแบบอ่านคำถามไม่ทันทุกคนต้องแบบอ่านคำถามก่อน ให้อ่านคำถามก่อนตอนที่เขาบอกว่าแบบ give time to check your answer คือไม่ต้องเช็คแล้วไปอันต่อไปแล้วอ่านเลยอะไรอย่างนี้เพราะมันไม่ทันเก็ตปะต้องอ่านคำถาม highlight keyword แบบตลอดเวลาใช่คือทุกพาร์ทอ่านแล้วจำอ่านแล้วจำว่าแบบคำถามเป็นนี้นะเขาจะได้ตอบมีอย่างนี้นะพอฟังปั๊บปึ้งวงอะไรอย่างนี้พาร์ทที่ยากลองลงมาที่วันนั้นนะคือวันนั้นเรามั่นใจ listening writing reading มากรู้สึกแบบ comfortable มากๆคือแบบเราว่าพาร์ทที่ตื่นเต้นมากคือ speaking คือเราว่าทำ speaking ได้แบบแย่สุดวันนั้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าคะแนนออกมาไม่ใช่ คือวันนั้นอะ speaking ตื่นเต้นมากแบบมากทุกคนแล้วคือเราเป็นคนที่แบบเป็นอะไรไม่รู้หูไม่ดีกันไหมทุกคนเป็นคนที่ต้องพูดเสียงดังแล้วก็แบบเมื่อแล้ววันนั้นได้เป็นอะไรโควิดแล้ววันนั้นมันช่วงนี้ติดโควิดใช่ไหมทุกคนคือเหมือนโต๊ะกรรมการโหยาวมากนั่งอยู่แบบเลยสุดโต๊ะแบบไกลมากทุกคนจินตนาการโต๊ะยาวๆแล้วเสร็จปั๊บก็มีแบบฉากกั้นอีกนะเหมือนเรานั่งหัวโต๊ะเขานั่งท้ายโต๊ะแล้วเสร็จปั๊บเขากระซิบนี่คือแบบเราก็แบบ pardon me sorry อะไรเงี้ยคือแบบประมาณ 3-4 รอบได้คือไม่ได้ยินอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปั๊บก็แบบพูดไปแล้วเหมือนสำเนียงเขาจะเป็นแบบ British accent แบบ accent เขาแบบ strong มากถ้าเลือกสอบกับ British Council อ่ะมันจะเป็นแบบสำเนียง British หมดเลยเหมือนคนที่สอบ speaking ก็จะเป็นคนอังกฤษแล้วแบบพวก listening ก็เป็นสำเนียง British หมดเลยนั่นแหละก็ฟังยากนิดนึงเพราะปกติเราก็จะแบบ used to กับ American accent อะไรอย่างนี้ใช่ไหมนั่นแหละโอเคค่ะคำถามต่อไปนะทุกคนนี้นะคะถามเราส่งตรงจากเกาหลีเลยนะคะทุกคน โอเคคำถามว่า how to be good at writing นะคะทุกคนก็คือ writing อ่ะมันจะมี2พาร์ทถูกปะมันจะมีพาร์ทแรกเราพูดพาร์ทแรกก่อนแล้วกันพาร์ทแรกมันจะเป็นพาร์ทที่แบบสั้นๆใช่สั้นๆเขียนแค่150 คำปะมันจะเป็นแบบเขาจะให้กราฟเรามาแล้วแต่ว่าเราจะแบบดวงสวยขนาดไหนมันจะมีหลายแบบด้วยมีอะไรบ้างมีแบบกราฟเส้นกราฟแท่งพายชาร์ตเทเบิลโฟลว์ชาร์ตแล้วก็แมปอารมณ์ประมาณนี้ติวทุกอย่างมาแล้วใช่ก็คือหนึ่งกับว่าเราจะได้แบบไหนคือพาร์ทเนี้ยเราก็แนะนำให้ทุกคนลองไปดูแบบแพทเทิร์นว่ามันต้องเขียนยังไงในเน็ตเต็มเลย YouTube เยอะมากแนะนำให้แบบคีย์เข้าไปให้หมดเลยทุกคนต้องดูทุกอันจริงๆอันนี้คือเราแบบเน้นมากเพราะว่าถ้าไม่ดูไปสักอันตายบอกเลยตายแบบตายแบบเขาจะบอกเลยว่าแบบแมปต้องเขียนแบบอย่างนี้นะแล้วมันก็จะมีคำศัพท์เฉพาะของแต่ละแบบใช่เช่นแบบแมปอะไรนี้ต้องแบบ rebuild renovate demolish อะไรเงี้ยคือมันจะแบบแล้วก็ต้องเขาจะบอกมาด้วยนะต้องใช้เทนอะไรเขียนนะทุกคนต้องใช้แบบ passive voice อะไรประมาณนี้นะคะใช่ถ้าอย่างแบบ fix มาเลยถ้าแบบกราฟอย่างเงี้ยมันก็จะอยาก increase decrease อะไรเงี้ยแบบ40% แบบ graph fluctuated อะไรเงี้ยเขาจะต้องใช้คำศัพท์หรูๆด้วยนะทุกคนจะใช้แบบ go up go down ไม่ได้นะใช่แล้วคือคำศัพท์ก็ต้องใช้แบบหลากหลายเช่นแบบ increase อะไรเงี้ยเราจะใช้ increase แบบทั้งหมดไม่ได้มันก็ต้องมีแบบ increase rise up แบบ decrease แบบ drop อะไรอย่างเงี้ยต้องใช้ให้มันหลากหลายเพราะว่าห้ามใช้คำศัพท์ต้องใช้แบบ synonym เยอะๆนะใช่พาร์ทเนี้ยสำคัญมาก synonym หูแล้วแบบตลอดsynonym เยอะแล้วแบบรูปแบบโครงสร้างประโยคก็ให้แบบให้มันหลากหลายเก็ตป่ะแบบห้ามเขียนแบบเดิมห้ามเขียน active ห้ามเขียนตลอดอะไรให้เราแบบเปลี่ยนสลับเป็น passive active คือพาร์ทเนี้ยเน้นความหลากหลายมากทุกคนคือควรต้องฉลาดด้วยนะคะแล้วก็มีความสามารถด้วยนะคะใช่เหมือนว่าแบบแล้วพาร์ทนี้ที่สำคัญอย่างนึงก็คือแบบการจัดเรียงข้อมูลขอแบบรายละเอียดหน่อยนะคะว่าแบบต้องจัดเรียงยังไงก็คือแบบจริงๆส่วนใหญ่ก็เห็นเขาแบ่งเป็นประมาณ4 พารากราฟป่ะ 3-4 อัน4 อันค่ะถ้า task แรกจะเป็นแบบ intro แล้วก็ overall เสร็จปั๊บก็ body 2 อันคำถามที่ตอนนั้นเราได้ไปใน task 1นะทุกคนก็คือเราได้แมปคือปกติจะไม่มีใครได้แมปเลยแมปเป็นแบบแรร์มากไอเทมไอเทมยันได้แมปทุกคนโอ้โหตอนนั้นอะติวประมาณแบบแค่
ค่ประมาณ2 วันก่อนสอบป้าตอนนั้นติวตอนกลางคืนด้วยตอนนั้นก็บอกจริงว่าเฮ้ยไม่ต้องติวหรอก มันไม่ออกหรอกคนอื่นเขาอะได้กราฟกันหมดเลยอย่างงี้โอ้โหมาวันนั้นพอได้ข้อสอบเปิดมาแต่เอาจริงแล้วว่าแมปอะแอบง่ายกว่ามันแค่อธิบายมันง่ายกว่าโอเคมาต่อที่พาร์ท 2เลยละกันนะทุกคนก็คือพาร์ท 2ใช่ปะจะเป็นคำถามอารมณ์ประมาณแบบ agree หรือไม่ agree อะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็จะชอบแบบแล้วก็ให้อธิบายเกี่ยวกับประสบการณ์ในชีวิตเข้าไปด้วยต้องยกตัวอย่าง example อะไรอย่างนี้ก็ตอนนี้ก็ต้องคิดนิดนึงทุกคนต้องเขียนแบบมีความคิดนิดนึงความคิดนิดนึงส่วนใหญ่ก็แบ่งเป็น4 พารากราฟเหมือนกันก็เป็น intro 2 body ก็แบบทำเป็น2 point ว่าอย่างนี้อากีทำไมไม่อากีหรือแบบ different similarity ก็แบบพูดไปแล้วก็ conclusion ก็เป็นเหมือนแบบเรียกว่าอะไร format ปกติ essay ปกติ essay ที่ธรรมดาเขียนกี่คำอะ250นะ250 คำแล้วก็แบบแนะนำอย่างนึงคือประมาณว่าในข้อสอบอะเราอาจจะไม่มีเวลามานั่งนับคำใช่ไหมว่าแบบมันจะถึงหรือมันจะอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าแบบให้ทุกคนอะลองปริ้นแบบกระดาษข้อสอบ IELTS จริงๆออกมาใช่ตอนนั้นเราก็ปริ้นออกมาใช่เราลองมาเขียนดูอะแล้วเราก็แบบอารมณ์ประมาณว่าแบบเขียนต้องตัวเล็กเท่านี้ถึงประมาณตรงนี้ถ้าประมาณครึ่งหน้าเราจะถึงคำนี้คำเท่าไหร่50 คำแล้วนะอะไรจะได้กะได้ว่าแบบยังไงพอในห้องสอบจริงๆเราจะได้ไม่ต้องมาแบบ query อะไรเงี้ยเราจะได้แบบประมาณแบบถึงครึ่งหน้านะครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบสบายใจแบบแล้วทัส2ที่เราได้ตอนนั้นคำถามถามว่าใครควรจะเป็นคนที่จ่ายพวกแบบ scientific research อะไรเงี้ยในประเทศควรจะเป็นแบบ government หรือว่าควรจะเป็นแบบ individual เราถ่ายเองหรือว่าจะเป็นพวกแบบเอกชนอะไรอย่างนี้เราก็ตอบไปแบบ government แล้วก็นู่นนี่นั่นก็ส่ง point 2 อันไปอะไรประมาณนี้ก็พูดไปก็ปกติอะไรอย่างนี้พยายามแบบอ่านโจทย์ดีๆทั้ง2 ทานเลยแล้วตอบคำถามให้ครบใช่ตอบให้มันตรงแล้วก็เขียนแบบให้มันตรงอย่า off topic เกินไปอะไรอย่างนี้ใช่โอเคคำถามต่อไปนะคะก็ส่งตรงจากเกาหลีเหมือนกันนะคะทุกคนถามว่า how to fill out 2 minutes at part 2 in speaking section คือ part 2ใช่ไหมที่เล่าไปเมื่อกี้ก็ว่าแบบคนพูดให้ถึง2 นาทีขอเทคนิคค่ะเทคนิคให้ถึง2 นาทีใช่ไหมก็คือแบบเหมือนจริงๆอ่ะเวลาเราได้คำถามเราได้ใบคำถามมามันจะมีคำถามหลักใช่ปะแล้วมันก็จะมีคำถามย่อยประมาณแบบ3-4 คำถาม 3-4 อันคือคำถามย่อยพวกนั้นเป็นคำถามที่จะช่วยให้เราพูดใช่เทคนิคตอบคำถามก็ต้องตอบคำถามแบบย่อยๆให้ครบด้วยแล้วก็เทคนิคที่เราบอกเจนไปก็คือประมาณว่าแบบให้เกริ่นเยอะๆให้เกริ่นตอนแรกแบบเยอะๆหน่อยพูดแบบ background info เยอะๆอะไรเงี้ยทุกคนแบบพูดว่าแบบคือตอนนั้นคำถามที่เราได้นะถามว่าให้อธิบายเกี่ยวกับเพื่อนที่แบบมีความเป็นแบบมี leadership อะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนก็แบบเห็นคำถามแบบอาจจะเกินแบบเกินแบ็คกราวด์มาว่าอะไรก็คือเกินไปว่าตอนนั้นแต่งเรื่องด้วยนะทุกคนเราไม่ได้พูดความจริงด้วยพาร์ทนี้จริงๆไม่ต้องพูดความจริงขนาดนั้นก็ได้เพราะเขารู้สึกเขาจะไม่ถามใช่เขาไม่ได้ถามต่อเขาถามพอถึงแม้พาร์ท 3จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับอันนี้แต่ว่าเขาไม่ได้ถามในสิ่งที่เราพูดไปแต่ว่าไม่ได้ถามต่อคือเราตอนนั้นเราก็แบบแต่งเรื่องขึ้นมาว่าเราก็มีแบบเรื่องจริงบ้างแต่ว่าคือส่วนใหญ่จะเป็นปลอมนะคะทุกคนก็คือแบบว่าตอนนั้นอยู่ที่แคนาดานะทำแบบโปรเจกต์แบบไซแอนกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ทั้งที่เพื่อนคนนั้นไม่อยู่ห้องเดียวกับเราด้วยซ้ำคือเป็นเพื่อนสนิทกันนั่นแหละก็บอกว่าแบบนี่นะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เป็นมีความ leadership ออกแบบคิดเริ่มอะไรอย่างนี้บลาบลาแล้วเราก็แบบชนะโปรเจกต์แบบเหมือนแข่งกันในโรงเรียนแล้วก็ชนะที่1ได้แบบ scholarship ของโรงเรียนได้แบบopportunity ไปต่อมหาลัยแล้วพอแบบตอนท้ายมันยังไม่ถึง2 นาทีสักทีก็เริ่มต้องบอกว่ารู้สึกขอบคุณคนนี้มากที่ทำให้เรามาไกลถึงวันนี้คือแบบโคตรจริงๆอ่ะจริงๆวิธีเจนไม่แนะนำเลยคือแบบแถได้แต่แบบอย่าสร้างเรื่องขึ้นอย่างเจนอ่ะคือถ้าไม่เก่งจริงไม่รอดแถคว่ำก็คือแบบอย่างที่เราบอกก็พูดแบ็กกราวด์อินฟอร์เมชันเยอะๆเกินตอนแรกเยอะปูเรื่องมาก่อนแล้วค่อยเข้าเรื่องรู้จักกับคนนี้ได้ยังไงแบบเพื่อนคนนี้เรียนอยู่ที่นี่ชื่ออะไรแบบนี้มาจากประเทศอะไรประมาณนี้แล้วก็ค่อยเข้าเรื่องแต่ก็อยากเกินเยอะขนาดนั้นเข้าใจว่าเกินแบบพอประมาณแล้วก็เข้าเรื่องทุกคนก็เวอร์ไปเกินพอประมาณแล้วค่อยเข้าเรื่องแล้วทีเนี้ยการสอนทุกคนว่าแบบเวลาเราพูดอะเราไม่ต้องพูดอะไรที่มันยากเว้ยใช่พูดแบบภาษาไม่ต้องแบบคิดแบบภาษาอลังการเหมือนที่เขียนใน writing ทุกคนเอาให้รู้เรื่องเข้าใจว่าอย่าแบบใช้คำศัพท์ที่เราไม่รู้แล้วดันใช้ผิดขึ้นมาแบบอันนั้นนะคะแนนใจร่วงอย่างแบบยกตัวอย่างแล้วกันสมมติว่าเหมือนวันนั้นที่เราติวให้เจนมันถามว่าอะไรนะให้อธิบายโรงเรียนหรืออะไรสักอย่างปะจำได้ปะ
ก็คือเราก็อธิบายแบบเบสิกเลยก็ได้ว่าแบบโรงเรียนเราแบบขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มีนักเรียนกี่คนมีกี่ชั้น ตรงไหนรอบโรงเรียนมีอะ อะไร ไรบ้าง ะไรงี้ย แบบเบสิกแบบ stick to basic อะเอาง่ายๆเข้าไว้ง่ายๆ แต่ให้มันถึง2 นาทีอะ ใช่ แบบใส่ดีเทลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วก็แบบคือจริงๆอะไอคำถามย่อยๆที่เราบอกอะคือเราก็ตอบตามนั้นใช่ปะแต่เราอะสามารถตอบแบบนอกเหนือจากนั้นได้ใช่เพราะว่าคำถามย่อยๆอะเป็นคำถามที่แบบ มันมาแค่ช่วยเราเฉยๆเราก็ตอบให้ครบแล้วเราก็หาเรื่องอื่นมาพูดเพื่อ support แบบ ใช่เพราะเขาไม่ได้ถามเราเกี่ยวกับพวก background info แบบลึกขนาดนั้นก็แบบต้องคิดเองบ้างโอเคนะคะคำถามต่อไปนะคะถามว่าจัดตารางเวลาอ่านหนังสือยังไงโอเคก็คือเราจะเล่าก่อนเลยนะทุกคนว่าเราเป็นคนที่สมาธิสั้นแบบมากถึงมากที่สุดแบบโฟกัสกับอะไรไม่ได้เกิน1 วินาทีทุกคน ก็คือเราก็ต้องมีติวเตอร์คนนี้นะคะคอยมาบังคับครูขึ้นทุกคน ก็คือเหมือนแบบเวลาให้จีนี่เรียกตอนไหนก็คือต้องมาตอนนั้นนะทุกคนนะเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งแบบนั่งฟังเข้าคลาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ไม่แต่ส่วนใหญ่เราเน้นติวตอนกลางคืนว่าเหอะ ใช่ แบบเย็นๆตอนกลางคืน เราเป็น อะไรเงี้ย พวกที่แบบตอนกลางวันโอ้โหสมองแบบอย่างเงี้ยเลยทุกคนเหมือนแบบต้องลอยอะไรไม่รู้ต้องแบบดูซีรีส์ต้องแบบทำอะไรก็ได้ที่ไร้สาระทั้งวันไม่ใช่ปะถึงจะมาเริ่มแบบ serious ซีเรียสต ต อ อน น แบบหลังกินข้าวเย็นอะไรประมาณเนี้ยหรือแบบต้องนอนตอนบ่ายก่อนแล้วเสร็จปั๊บถึงตื่นมาตอนช่วงเย็นๆจะแบบ fully awake นะคะทุกคน แล้วพอช่วงใกล้สอบอะประมาณแบบอาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนสอบอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบลองทำทุกวันอะไรเงี้ยคือจริงๆก็ไม่ต้องกดดันตัวเองมากก็ทำแบบวันนี้อาจจะทำ reading พรุ่งนี้ไปทำ writing อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ต้องชิลเกินไปนะทุกคน ไม่ใช่แบบทำ writing อันเดียวแล้วก็นอนอะไรเงี้ยไม่ได้ทุกคนตกนะคะตก อ๋อตอนนั้นที่เราเลือกติวใช่ไหมตอนที่เราจัดเวลาก็คือเหมือนแบบเราก็เลือกอันที่รู้สึกว่าอ่อนที่สุดคือตอนนั้นอ่อน writing กับ listening ก็เริ่มก่อนเลยอย่างแรกตอนนั้นฝึก listening อย่างแรกเลยมั้งตอนนั้นอะคือลองพยายามดูหาฟังในเน็ตอะไรเงี้ยก็แบบลองดูก็ปรากฏออกมาว่าคะแนนต่ำมาก ตอนนั้นแพนิคมากทุกคนฝึกแล้วฝึกอีกคือไม่นอนเลยทุกคนฝึกแบบ ฝึกจนเครียด ฝึกจนถึงแบบตี 2ทุกคนนั่งฟังตั้งแต่ประมาณแบบ4-5 ทุ่มโอ้คะแนนต่ำมากทุกคนแบบฟังไปเรื่อยแบบทำไมมันไม่ได้วะ คือแบบพอฟังเสร็จปั๊บคะแนนออกมาปั๊บกดต่ออันใหม่กดต่ออันใหม่กดต่ออันใหม่ไปเลย ช่วงนั้นเครียดเอาจริงแอบเครียด ใช่ จริงๆก็ไม่แนะนำให้แบบติว2 อาทิตย์แล้วไปสอบเลยอะไรเงี้ยคือถ้าอย่างเงี้ยมันเครียดแต่แบบ แต่ว่าถ้ามันแบบจริงๆอะไรต้องเร่งด่วนอะไรอย่างนี้ก็ ก็ทำได้ ก็ได้มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ทุกคน คือลงไปแล้วอะมันแพงอะมันก็ต้องเป็นไปได้ ใช่ไหมมันต้องเป็นไปได้ ใช่เออ คือแบบมนุษย์ทุกคนทำได้แน่นอนทุกคนขึ้นอยู่กับว่าพยายามหรือเปล่านะคะ คมกับพี่เจนนะ ใช่ไหมอันเนี้ยคือเราแบบเห็นมาหลายคนแล้วว่าต้องพยายามมาก ต่ออะไรต่อ ๆ จะมาอยู่ดีจริงจังเฉยเลยโอเคนะคะแล้วก็มีคนถามมาว่านะคะสอบ IELTS เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนก็คือเราก็จะมาพูดถึงผลของเรานะคะ ก็เราก็ตอนแรกที่เราจะต้องยื่นมหาลัยเขาขอแบบมินิมัม 6.5 เราก็คิดว่า6.5 มันไม่ได้มันไม่พอ ถ้าจะต้องติดแน่ๆมันต้องได้แบบ7 ถึง 7.5 ใช่ไหมก็โอเค โอเคได้ได้ค่ะเจนจัดให้ จะจัดให้ได้หมดโอเคเดี๋ยวเสกขึ้นมาให้นะคะ ก็คือก็ตามนั้นทุกคนก็คะแนนออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะคะหลังจากที่ working hard แบบมากๆ2 อาทิตย์ก่อนสอบไม่จริงๆไม่ใช่2 อาทิตย์ด้วยซ้ำแบบอันแรกที่กดสมัครไปคือ2 อาทิตย์ก่อนสอบมาเริ่มจริงๆอาทิตย์นึง บ้าอาทิตย์กว่าอาทิตย์หนึงก็พิเศษเกิน ตอนนั้นแน่จำได้คือก่อนที่เราสมัครอะประมาณ2 อาทิตย์ใช่ไหมแต่ก็ใจเย็นมากๆแบบ เรา 2 เติ อาม ทิต ดี ย์ ประมาณแบบประมาณ12 วัน ไม่ประมาณ10 วันจำได้ 10 วันเหรอ 10 วันโอเค ประมาณอาทิตย์กับ3 วันนะทุกคน นั่นแหละเพราะแบบตอนนั้นชิลมากไม่รู้ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นั่งนอนชิลมากก็2 อาทิตย์ชิลอีก2 อาทิตย์อีกนะตอนนี้ยังไปเที่ยวอยู่เลยทุกคนแล้วก็คะแนนออกมาค่ะก็ได้ overall 7 นะคะ speaking 7 แล้วก็ writing 6.5 listening 7 แล้วก็ reading 7.5 นั่นแหละก็ได้อยู่ตอนนั้นจำได้ทำ reading ออกมาโอ้โหมั่นใจมาก พี่ดาบอกว่า9ได้9 โอ้โห9 แน่ 8 แน่โอ้โห 7.5 ตอนนั้นเป็นคนที่แบบออกมามั่นใจ เวอร์ไว้ก่อน เวอร์ไปก่อนโอเคมาให้คำถามสุดท้ายนะคะทุกคน
ถามว่าให้แนะนำหนังสือนะคะ ก็คือเราก็ใช้ทั้งในออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เป็นฉบับหนังสือด้วย ก็คือในออนไลน์ใช่ไหมทุกคนเราก็หาตามเว็บไซต์เลยก็แค่แบบพิมพ์ไปอะไรอย่างนี้แบบเรียกว่าอะไรก็หาไปส่วนให กั ญ่ บ จะเป็น IELTS ที่มี แบ ปัญ บ หาอะไร ก็เซิ เงี้ ร์ช ย ไปเลย IELTS แบบ reading IELTS แบบ ใช่ writing question แบบ practice test อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมันก็มีทุกอย่าง มีทุกอย่างหาเลย แล้วก็พวกวิดีโอใน YouTube ก็ช่วยนะทุกคนเราก็แนะนำแล้วก็มีหนังสือด้วยหนังสือชื่ออะไรเอ่ย อ๋อหนังสือที่เราใช้เป็นหนังสือของ Cambridge นะคะเล่มแรกเป็นเล่ม IELTS Academic 14 with answers คือเล่มนี้จะเป็น practice test หมดเลย แล้วก็มาให้เจน ส่วนให ทำ ญ่เราจะใช้เป็น reading นะทุกคนที่เราไปหาในหนังสือ ใช่ทำ แต่ reading พวก practice writing อะไรอย่างนี้จีก็มีจากในหนังสือบ้างแล้วก็มีจากในเน็ตด้วยนะคะ แต่ listening จะ เจนหาเอง ใช่หาจริงหมดเลย แต่ก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่หรอก ทุกคน แต่รู้สึกว่าแบบ แต่เราว่า listening เน็ตอยากกว่าของจริง ถ้า listening เนี่ยได้ของจริง อันนี้ก็ยากกว่าของจริงหนังสือเล่มเนี้ยที่เจนทำอะ ใช่ เพราะว่าเจนบอกว่า reading ที่ไปทำจริงง่ายกว่า โอ้โหตอนนั้นทุกคนฝึกซ้อมโอ้โหแบบนี้เลย ยากมาก แบบทำไมมันทำไม่ทัน ใช่ วะ ใช่เจนทำแบ แบบ บ reading ทำไม่ทันแล้วแบบจะร้องไห้เลยทุกคนคือแบบมันไม่ทันนะแล้วแบบพอไปทำจริงๆ โอ้โห ชิลมาก ไปนอนอย่างนี้นะ เหมือนแบบพอเราเริ่มจากยากๆแล้วเขาไปเจออะไรง่ายๆมันก็จะรู้สึกดี ทุกคนแค่จะต้องเอาเว้นกันแดดอย่างนี้เลย เวอร์มาก นึกว่าได้คะแนน นั่นแหละ 8ไม่ใช่ได้7.5 เวอร์มากนั่นแหละก็คือมี Cambridge ของ Cambridge นะคะ มันชื่อหนังสือว่า IELTS Academic 14 with answers นะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึงก็ของ Cambridge เหมือนกัน ชื่อว่า The Official Cambridge Guide to IELTS นะคะ เล่มนี้จะมีแบบทั้งเนื้อหาสอนด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ดูเราไปถ่าย practice test แบบถ่ายบท คนความรู้นี้ไม่ต้องการใครสอนทั้งนั้นนะคะ ค่ะ เฮ้ยแต่จินนี่ก็ติวให้เด็กหลายคนแล้วใช่ไหม ในไลน์นะ มีบ้าง มีนักเรียนด้วยนะทุ เด็ ก ก ค น้อย น เด็กน้อย อันนี้ไม่ใช่แบบครูแบบง่อยๆนะทุกคน เด็กน้อยกรุบกริบ คุณกรีบใครสนใจติดต่อได้นะคะโทรเลยค่ะ เดี๋ยวแปะไลน์ข้างล่างโอเคนะคะทุกคนจากที่ฟังเรามานานมากถึงแบบประสบการณ์ทุกอย่างมาทุกคนก็คือใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมทำไลค์ กดไลค์ แชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแบบติ๊ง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 นะคะทุกคนโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ